ในงาน WWDC 2024 ที่ผ่านมานะคะ Apple เนี่ยได้เปิดตัว Apple Intelligence นะคะที่จะมาทำงานร่วมกับ Siri ตัวใหม่ค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะก็จะสามารถเข้าใจผู้ใช้ได้นะคะสามารถรับรู้สิ่งที่อยู่บนหน้าจอของเรานะคะแล้วก็สามารถที่จะทำงานข้ามแอปได้ซึ่ง Apple เนี่ยบอกว่าจะใส่ฟีเจอร์เหล่านี้นะคะมาใน iPhone 16ซึ่งในตอนนั้นนะคะ Apple ก็ได้ออกโฆษณา Siri นะคะที่ใช้งานร่วมกับ iPhone 16 ออกมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ดึงนักแสดงดังนะคะมาใช้เลยนะคะซึ่งไปคุณคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนนะคะตัดสินใจที่จะซื้อ iPhone 16 นั่นเองค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือ Apple เนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดใช้ Siri เนี่ยได้ทันแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่ทำให้กลุ่มผู้ใช้นะคะที่ตัดสินใจซื้อ iPhone 16 เพื่อที่จะใช้ Apple Intelligence เนี่ยก็ไม่พอใจแน่นอนอยู่แล้วนะคะพวกเขาก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็ได้ฟ้อง Apple ค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะ Apple ก็ได้ชดเชยให้กับกลุ่มผู้ใช้เหล่านี้ด้วย Apple นะคะก็ได้ตัดสินใจที่จะลบโฆษณาเหล่านั้นออกไปนะคะแล้วก็ได้เปิดเผยกับสื่อในปี 2025 นะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถส่งมอบฟีเจอร์ Siri ตามกำหนดเวลาไว้ซึ่งสื่อหลายสื่อนะคะก็ได้คิดไปในทิศทางที่ว่าน่าจะเกิดจากปัญหาภายในทั้งเรื่องความรู้ความสามารถนะคะในการใช้ AI แล้วก็รวมไปถึงภาวะสมองไหลในองค์กรตอนนั้นด้วยซึ่งภาวะสมองไหลเนี่ยนะคะก็คือการที่กลุ่มคนที่มีความสามารถเนี่ยออกจากองค์กรไปในระหว่างที่ Siri ของ Apple เนี่ยได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะแน่นอนว่า AI เจ้าอื่นเนี่ยเขาก็พัฒนาไปไกลเหมือนกันจาก AI นะคะที่ทำหน้าที่ถามตอบ generate รูปภาพนะคะให้กับผู้ใช้กลายมาเป็น AI agent นะคะหรือว่าผู้ช่วยที่จะช่วยเหลือผู้ใช้นะคะรวมไปถึงการทำงานแทนคนได้ด้วยแต่คำถามก็คือ Siri ของ Apple เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปยังไงก่อนอื่นนะคะถ้าใครสนใจอุปกรณ์ที่ใบคุณใช้อยู่ตอนนี้นะตอนนี้ใบคุณนะคะใช้ iPad Air ชิป M4 นะคะขนาดเนี่ย13 นิ้วนะคะแล้วก็ตัวเคสตัวนี้นะคะก็เป็นของ MOF ค่ะถ้าใครสนใจนะคะใบคุณก็จะทิ้งพิกัดไว้ให้ค่ะจากงาน WWDC 2026 ที่ผ่านมานะคะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือส่วนใหญ่ของงานเนี่ย Apple นะคะได้เดโมการใช้ Siri AI เนี่ยค่อนข้างเยอะมากซึ่งเขาว่านะคะให้ Siri AI ตัวนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยของผู้ใช้ค่ะครอบคลุมในการจัดการไฟล์นะคะเราก็สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันทำงานข้ามแอปได้ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้ผู้ชมในตอนนั้นนะคะก็แอบสงสัยว่ามันมีแค่นี้เองเหรอทำไมถึงแบบมีเนื้อหาที่โฟกัสที่ AI ขนาดนี้แต่จริงๆแล้วนะคะมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะเพราะ Siri AI เนี่ยนะคะคือผู้ช่วยบวก AI แล้วก็บวกกับ Privacy ค่ะถ้าเราย้อนมาดู Siri ตัวเดิมนะคะจริงๆเนี่ย Siri ทำหน้าที่เป็น Voice Assistant นะคะหรือว่าผู้ช่วยที่เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงค่ะเราเนี่ยนะคะสามารถให้เขาเนี่ยทำงานต่างๆเนี่ยแทนเราได้สามารถบอกให้ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะจับเวลารวมไปถึงการที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมนะคะสั่งให้เขาปิดไฟสั่งให้เขาเปิดเพลงได้นะคะใช้ถามตอบทั่วไปเองก็ได้แต่สิ่งที่ผู้ใช้หลายคนนะคะประสบปัญหากับเจ้า Siri ตัวเก่านี้ก็คือเขาเนี่ยจะตอบคำถามเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะคำถามง่ายๆบางทีก็ตอบไม่ได้นะคะบางทีก็ให้เราเนี่ยไปหาในเว็บเองถ้าเรามามองดู AI นะคะที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น AI แบบ LLM นะคะหรือว่า Large Language Model นะยกตัวอย่างเช่น Gemini ChatGPT แล้วก็ Claude นะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะถามตอบหาข้อมูลให้เราได้วิเคราะห์รูปภาพได้รวมไปถึงแม้แต่การสร้างรูปภาพให้เราได้นะคะซึ่งทำให้ Siri นะคะที่เป็นเพียงแค่ Voice Assistant เนี่ยออกจะดูล้าหลังเป็นนิดหนึ่งกลุ่มผู้ให้บริการนะคะ AI แบบ LLM เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มีข้อมูลอยู่ในมือตั้งแต่แรกโดยการที่เขาเนี่ยจะได้ข้อมูลมาสอนพัฒนาตัว AI ของเขานะคะเขาก็จะต้องดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาสอนแต่ข้อมูลนะคะที่ดึงมายากที่สุดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ personal data ค่ะก็คือข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ซึ่งจะอยู่ที่อุปกรณ์ส่วนตัวของผู้ใช้นั่นเองค่ะซึ่งการที่จะได้มานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องฝัง AI เข้าไปในอุปกรณ์และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือผู้ใช้เนี่ยก็จะต้องอนุญาตให้ AI เหล่านี้เรียนรู้ข้อมูลด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ privacy ในปัจจุบันนะคะไม่คุณมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีแอป AI นะคะอย่างน้อยเนี่ยติดเครื่องไว้แน่นอนแต่การที่พวกเขานะคะจะรับรู้ถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ได้นะคะเขาก็จะเรียนรู้ได้เพียงแค่ข้อมูลที่ผู้ใช้นี้ input เข้าไปในแอปเท่านั้น
ตรงนี้เนี่ยนะคะทำให้ผู้ให้บริการ AI หลายรายนะคะตัดสินใจนะคะที่จะจับมือกับค่ายอุปกรณ์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำ AI นะคะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมเพิ่มเติมอุปกรณ์นั่นเองนะคะอย่างเช่นแบรนด์สมาร์ทโฟน Android นะคะก็ได้นำ Gemini นะมาเป็น Assistant ซึ่ง AI บนตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถรับรู้การใช้งานของผู้ใช้ได้ซึ่งทาง Apple เองเนี่ยนะคะเขาก็มีแผนที่จะใช้ตั้งแต่ตัว Apple Intelligence ตัวแรกแล้วแหละซึ่งเมื่อมองดูแล้วนะคะ Apple เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะในเรื่องของโมเดล AI แล้วก็ผู้ใช้งานนะคะที่ส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ใน Ecosystem ของ Apple ทั้งหมดแล้วสิ่งที่ Apple นะคะตัดสินใจทำคืออะไรคือ Apple เนี่ยแน่นอนว่าเขาถือเรื่อง privacy เนี่ยสำคัญมากๆนะคะแต่ในเรื่องของโมเดล AI นะคะต้องแอบยอมรับว่า Apple เนี่ยค่อนข้างที่จะตามหลังเจ้าอื่นๆมากอยู่ Apple นะคะในครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะจับมือกับ Google นะเพื่อที่จะนำโมเดลของ Gemini มาเป็นรากฐานในการพัฒนา AI ของ Apple ให้เก่งขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องแลกกับ privacy ค่ะการที่ Siri AI นะคะชูจุดเด่นในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจผู้ใช้นะคะสามารถเรียนรู้แล้วก็รับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่บนหน้าจอสามารถที่จะสั่งงานข้ามแอปได้นะคะโดยอิงจากข้อมูลของผู้ใช้ได้แล้วก็รวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ Apple นะคะได้บอกว่า Siri AI เนี่ยเป็น AI on device นะคะก็คือเป็น AI ที่ฝังอยู่ในตัวอุปกรณ์แล้วก็สามารถประมวลผลในอุปกรณ์ของผู้ใช้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าซับซ้อนมากๆเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่ private cloud compute ค่ะถ้าให้อธิบายง่ายๆนะคะ private cloud compute นี่ก็จะเปรียบได้เหมือนห้องหนึ่งค่ะที่ทำหน้าที่ประมวลผลที่ซับซ้อนนะคะโดยเขาเนี่ยบอกเลยว่าข้อมูลที่จะเข้าไปได้แล้วก็ถูกเรียกออกมาได้นะคะจะอยู่ที่ตัวผู้ใช้เท่านั้นก็คือถ้าผู้ใช้งานเนี่ยอยากจะประมวลผลสิ่งที่ซับซ้อนมากๆนะคะเขาเนี่ยก็จะส่งไปให้มันประมวลผลที่ private cloud compute แล้วก็ดึงข้อมูลกลับเข้าไปที่ผู้ใช้ซึ่งตรงนี้เนี่ย Apple เองก็บอกว่า Apple ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงข้อมูลเหล่านี้ได้แล้วก็บอกอีกนะคะว่าสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบได้เลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ซื้อใจผู้บริโภคค่อนข้างมากเพื่อให้เขาเชื่อใจนะคะว่าข้อมูลของเขาเนี่ยปลอดภัยจริงๆซึ่งแนวคิดเนี่ยก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะออกมาดีนะแต่สิ่งที่สงสัยเนี่ยคือทำไมมันถึงช้าแทนที่ Siri นะคะจะออกมาตั้งแต่ปี 2025 นะแต่เมื่อเรานะคะมาฟังบทสัมภาษณ์นะคะหลังจากงาน WWDC 2026 เนี่ยทางทีมผู้พัฒนานะคะก็ได้มาจัดคอนเฟอเรนซ์นะคะกับพวกสื่อต่างๆทางคุณไมค์ ร็อกเวลนะคะที่เป็น VP ของวิศวกรในการพัฒนา Siri AI เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ลองเพิ่มฟีเจอร์ที่เขาอยากจะให้เนี่ยลงไปใน Siri ตัวเก่าแต่ผลปรากฏที่ออกมานะคะก็คือเจ้า Siri ตัวนี้เนี่ยไม่ถึงมาตรฐานหรือว่าวิสัยทัศน์ที่พวกเขาตั้งไว้พวกเขาก็เลยตัดสินใจค่ะจากในบทความเนี่ยเขาพูดเลยนะคะว่า pour it to the ground and rebuild it from the ground up ก็คือพวกเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะโละทิ้งใหม่แล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้ Siri AI เนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมมากกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมแล้วก็สมบูรณ์กว่าเดิมด้วยนะคะถามว่าช้าไปไหมนะคะถ้าเรามองแบบคนทั่วไปเนาะก็คือเราเอา Siri AI เนี่ยไปเทียบกับโมเดลตัวอื่นๆแน่นอนค่ะช้ามากๆแต่ด้วย Apple นะคะที่เขาได้ออกมาบอกวิสัยทัศน์ของเขาว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการเป็น AI ที่พัฒนาอย่างเร็วที่สุดแต่เขาอยากให้เป็น AI นะคะที่เอาผู้ใช้เป็นจุดศูนย์กลางก็คือถ้าเราจะมี AI Assistant สักตัวเนี่ยนะคะมันก็ควรที่จะหมุนรอบผู้ใช้ค่ะผู้ใช้ในปัจจุบันหลายรายนะคะก็ยอมที่จะเสียเงินเพื่อที่จะให้โมเดล Cowork เนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดการไฟล์แต่ผู้ใช้งาน Apple ส่วนใหญ่นะคะอยู่ใน Ecosystem อยู่แล้วก็คือมี iPad มี MacBook นะคะมีโทรศัพท์ทุกอันเนี่ยลิงก์กันหมดแล้วมี AI ตัวหนึ่งที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้และที่สำคัญมันฟรีเนี่ยมันก็จะเกิดความคุ้มค่ากับผู้ใช้ค่ะที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินให้กับ AI ตัวนอกแล้วแต่ก็จะสามารถจัดการไฟล์ได้เหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของ privacy ที่เขาชูอยู่แล้วนะคะแล้วก็การที่ Siri AI เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่ voice assistant อีกต่อไปค่ะคือเขาจะไม่ใช่แค่ AI ถามตอบอีกต่อไปแต่เขาจะกลายมาเป็นผู้ช่วยที่แท้จริงซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้มากๆซึ่งบางคนมองว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตัวผู้ใช้ค่ะแน่นอนว่า Siri AI เนี่ยเป็น AI ที่มาช้าจริงๆค่ะแต่ว่าน่าจะให้ผลประโยชน์กับผู้ใช้เนี่ยได้มากเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ Siri AI เนี่ยเป็น AI ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน WWDC ซึ่งแน่นอนว่าเป็นของใหม่ค่ะทาง Apple เองเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้นะคะ Apple เขาก็ได้ปล่อยเวอร์ชันนักพัฒนาออกมาแล้วนะเพื่อที่จะให้กลุ่มนักพัฒนาเนี่ยนะคะได้ลองใช้แล้วก็พัฒนาแอปทั้งหลายๆ OS เลยแต่ในเรื่องของภาษาไทยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นี่เราก็ไม่สามารถใช้งานได้เนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าการนำ Gemini มาใช้เนี่ยแต่ยังไงก็จะต้องมารอดูกันค่ะ
สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยค่ะใบคุณนะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ